ไปดูซิคาบงูเหรอไปดูงูมันลอกคราบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลอกคราบอยู่ตรงข้างศูนย์ส่งเสริมอัญมณีดูสิไปไหนคะไปไหนคะคุณยายไปหน่อยสิคะพาเขาไปดูหน่อยค่ะคุณยายพาไปหน่อยนะคะไปค่ะน้องตื่นเต้นมากเลยค่ะมันก็แค่คาบงูลูกเดี๋ยวไม่ใช่งูจริงๆนะคะมันเป็นงูลอกคราบเฉยๆค่ะน้ำพิงเป็นไรคะน้ำพิงกลัวเหรอคะกลัวมากเลยไหนแมวอยู่ไหนคะเดินไปเลยแมวอยู่ไหนคะไม่มีเหรอคะแมวอยู่นี่ไงแมวทำอะไรมาซุ่มดูตรงนี้เร็วซุ่มดูกันตรงนี้เร็วดูมันจะทำอะไรนะแมวเหมียวจะทำอะไรพิงเดินมาเร็วค่ะไปดูงูซิงูทำอะไรทำยายจ๋ากลัวไหมคะน้ำพิงกลัวเหรอคะกลัวทำท่าแบบไหนไอ้น้ำพิงไม่สบายไม่ใช่เหรอคะลองมาหาสิคะแมวอยู่ไหนคะหาสิคะมีไหมแค่อยู่ไหนลองมาดูสิคะมาดูตรงนี้เร็วมีไหมซ้ายขวามีไหมไหนคะอ๋อมันไปอยู่ตรงนู้นนี่เองตามไปไหมกล้าไหมอยากลงไปเหรอคะนี่น้ำพิงกำลังไม่สบายจะไปหาคุณหมอใช่ไหมเป็นไข้39กว่าใช่ไหมแต่ทำไมมีแรงเล่นนะคะน้องกล้าลงไปเหรอคะน้องไปไหนอีกอะคะน้ำพิงไม่ไปดูแมวแล้วเหรอคะไปไหมไม่เอาแล้วจะไปไหนคะลงบันไดแล้วแดดร้อนไหมนะคะเนี่ยรอพ่อจ๋ามารับไปโรงพยาบาลนะคะเด็กน้ำพิงเป็นไข้แต่ดูร่าเริงอยู่เลยค่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะไม่เอาทำไมถึงไม่เอาคะไหนอยู่บ้านชอบร้องเพลงไหนแมวเหมียวไปไหนคะมารับรางวัลก่อนมาเร็วค่ะคนเก่งไม่เอาน้ำพิงให้รางวัลค่ะเอาไปให้น้ำพิงให้ค่ะนี่ค่ะไปไหนคะรับก่อนค่ะผู้ใหญ่ให้ของทำไมคะต้องรับสิคะรับก่อนค่ะรับเราไปให้คุณยายปะบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายก่อนป้าชายมาแล้วยังป้าเตรียมกลับบ้านกันไปแล้วนะคะ